10เครื่องรางของขลังจากสัตว์ที่ไม่ต้องปลุกเสกก็มีฤทธิ์เดชเหลือขนาวิถีชีวิตของคนไทยก็ถือว่าเรื่องโชคลางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคือศรัทธาคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สามารถดลบันดาลให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยประสบแต่ความสุขความเจริญหากไม่ประสบกับตัวก็คงไม่อาจรู้และหาคำตอบไม่ได้แต่ถ้าได้เจอประสบการณ์เหล่านั้นความคิดของคุณอาจต้องเปลี่ยนไปตามไปสัมผัสกับเครื่องรางของขลังที่ถือกำเนิดมาจากสัตว์โดยธรรมชาติที่มีฤทธิ์เดชเหลือขนาเขี้ยวเสือกลวงปกติแล้วเขี้ยวเสือทั่วไปจะมีลักษณะตันแต่ถ้าเขี้ยวเสือที่มีลักษณะพิเศษโดยด้านในจะกลวงตั้งแต่รากฟันไปจนถึงเกือบปลายเขี้ยวถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์หายากมีฤทธิ์อำนาจคงกระพันและมหาอุดยิงฟันไม่เข้านับว่าเป็นของขลังที่หายากและมีฤทธิ์เดชจริงนักเขี้ยวหมูตันเขี้ยวหมูป่าโดยปกติด้านในจะมีรูกลวงตั้งแต่รากฟันขึ้นไปอย่างน้อยครึ่งเขี้ยวหรือเกือบถึงปลายเขี้ยวแต่หากเขี้ยวซี่นั้นด้านในตันก็ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์หายากมีฤทธิ์อำนาจยิงฟันไม่เข้าใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศัตราวุธต่างๆช้องหมูป่าเป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่าที่ขึ้นอยู่บริเวณตัวของหมูป่าโดยเฉพาะบริเวณหัวหรือระหว่างคิ้วของมันมีความยาวเป็นพิเศษหรือบางตำราเชื่อว่าขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่าโดยหมูป่าจะนำมาอมไว้ในปากหรือว่าพันไว้ที่เขี้ยวตลอดเวลามีฤทธิ์อำนาจด้านป้องกันพิษภัยมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดงากำจัดเป็นงาช้างที่หักคาต้นไม้ที่เกิดจากช้างตกมันช้างเกเรหรือช้างที่มีฤทธิ์มากอาละวาดแล้วเอางาไปแทงต้นไม้ทำให้งาหักคาต้นไม้มีฤทธิ์อำนาจด้านคงกระพันเสริมบารมีแก้อาถรรพ์แล้วยังเชื่อว่ามีเสน่ห์อีกด้วยงาช้างน้ำมีลักษณะคล้ายเขี้ยวเสือแต่เล็กกว่าช้างน้ำนั้นเป็นสัตว์มหัศจรรย์แห่งตำนานป่าหิมพานต์เชกเช่นเดียวกับมักกะลีผลซึ่งอยู่อีกมิติหนึ่งที่ซ้อนอยู่กันกับโลกมนุษย์หรือจะเรียกว่าแดนสนธยาก็ย่อมได้มีฤทธิ์อำนาจเด่นทางมหาอำนาจราชศักดิ์สยบศัตรูเมตตามหานิยมเสริมดวงกับไล่ให้กลายเป็นของดีแคล้วคลาดป้องกันคุณไสยมนต์ดำอสรพิษสัตว์ร้ายได้ทุกชนิดเขากวางหดเขากวางหดหรือเขากวางคุดเป็นเขาที่ไม่ได้ขึ้นตามปกติทั้งสองข้างแต่จะขึ้นที่กลางหน้าผากหรือกลางหัวมีลักษณะผิดปกติไม่เติบโตยืดยาวเป็นกิ่งก้านและจะคุดเป็นก้อนปมตะปุ่มตะป่ำอยู่ที่โคนเขามีตั้งแต่3ยอด5ยอด7ยอด9ยอดถือดีที่สุดแต่ถ้าหากเป็นเขากวางคุด12ยอดซึ่งถือว่าเป็นกายสิทธิ์ชั้นยอดเยี่ยมมีฤทธิ์อำนาจมหาอุดคงกระพันเมตตามหาอำนาจราชศักดิ์โชคลาภเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขป้องกันภัยทั้งหลายทั้งปวงเดือยงูเหลือมเป็นอวัยวะชนิดหนึ่งที่สามารถงอกออกมาได้ข้างๆรูถ่ายของเสียซึ่งจะมีเฉพาะพญางูเหลือมหรืองูที่มีอายุมากเพศผู้เท่านั้นมีฤทธิ์อำนาจดีในด้านเสี่ยงโชคดีในด้านทำมาหากินโชคลาภค้าขายดีในด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมกระดูกงูเหลือมได้มาจากการที่ปล่อยให้งูเหลือมเน่าเปื่อยจนแห้งเหลือแต่กระดูกแล้วนำเอากระดูกสันหลังมาทำเป็นเครื่องรางของขลังเช่นที่รัดเอวหรือกำไลข้อมือมีฤทธิ์อำนาจใช้ป้องกันพิษทั้งหลายกระเบนท้องน้ำได้มาจากกระดูกของปลาโรนินปลาโรนันและปลากระเบนส่วนใหญ่จะนำมาจากปลาโรนันซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าปลากระเบนท้องน้ำเป็นปลากระดูกอ่อนเช่นเดียวกับปลาฉลามแต่จะมีปุ่มหนามแข็งบนหัวและลำตัว
มีฤทธิ์อำนาจป้องกันภัยทางน้ำป้องกันคุณไสยหรือป้องกันให้แคล้วคลาดจากพายุน้ำตาพยูนได้มาจากน้ำตาของปลาพยูนมีฤทธิ์อำนาจเป็นของขลังทางเสน่ห์อย่างแรงกล้าเช่นเดียวกับน้ำมันพรายถึงแม้จะมีของขลังที่ทรงอนุภาพมากมายบนโลกใบนี้แต่หาได้เทียบเท่าของขลังที่เกิดจากสมาธิสติปัญญาหากแม้นมีสามสิ่งที่พึงระลึกไว้อันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะแคล้วคลาดด้วยสติปัญญาความเจริญใฝ่หาจะมั่งมีด้วยสมาธิและความเพียรพยายาม